ตกปลาในแม่น้ำลำคลองที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จำเป็นต้องซื้อตั๋วหรือใบอนุญาตก่อนถึงจะสามารถตกปลาได้แหล่งน้ำบางแห่งก็อนุญาตให้ตกปลาได้เฉพาะบางฤดูกาลเท่านั้นคลิปนี้เป็นแม่น้ำคันดะที่ไหลผ่านศาลเจ้าฟูจิเซ็งเกงไทชาอำเภอฟูจิโนะมิยะวันอาทิตย์ต้นเดือนมีนาคมของทุกปีที่นี่จะมีเทศกาลแข่งขันตกปลาเท้าโดยผู้เข้าร่วมจะต้องจ่ายเงินถึงจะได้เข้ามาตกปลาปีนี้ราคาที่ผู้ใหญ่จะต้องจ่ายแบ่งเป็นผู้ชายเสียคนละ 3,000 เยนผู้หญิงเสียคนละ 1,500 เด็กมัธยมต้นเสียคนละ 1,500 ถ้าเด็กประถมก็จะฟรีค่ะ